ครับตัวอย่างข้อนี้บอกว่าสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอมีความเข้ม5 คูณ 10 กำลัง 4 นิวตันต่อคูลอมขึ้นในแนวดิ่งจงหางานในการเคลื่อนประจุ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 8 คูลอมนะก็มี 3 กรณี กรณีที่ 1 45 เซนติเมตรไปทางขวากรณีที่ 2 เนี่ย 80 เซนติเมตรลงในแนวดิ่งกรณีที่ 3 260 เซนติเมตรทำมุมเหนือแนวระดับ 45 องศางั้นก่อนที่เราจะไปทำโจทย์ข้อนี้เราต้องมาวาดรูปประกอบก่อน ก็มาดูโจทย์บอกว่าสนามมีความเข้ม5 คูณ 10 กำลัง 4 นิวตันต่อคูลอมและก็มีทิศขึ้นในแนวดิ่งเราก็วาดทิศของสนามมันขึ้นในแนวนี้แล้วก็ขนาดของสนามก็เขียนเอาไว้เราจะได้ไม่ต้องหลงแล้วก็เขียนรายละเอียดของโจทย์ไว้5 คูณ 10 กำลัง 4 นิวตันต่อคูลอมคราวนี้เราจะเคลื่อนประจุ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 8 คูลอมซึ่งเป็นบวกถ้าเรามีประจุบวกไปวางในสนามเราต้องไม่ลืมว่างานที่โจทย์สั่งให้หานั้นเป็นงานของแรงภายนอกดังนั้นถ้าเอาประจุบวกไปใส่ในสนามแรงที่สนามกระทำต่อประจุหรือว่าแรงภายในเนี่ยมันจะมีทิศเหมือนกับสนามแรงไฟฟ้าเนาะผมให้ตัว Fe ตัวนี้แทนแรงไฟฟ้าถ้าจะให้ประจุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเนี่ยแรงรับต้องเป็นศูนย์เพราะว่าความเร็วคงตัวความเร่งเป็นศูนย์แรงรับก็ต้องเป็นศูนย์เมื่อแรงรับเป็นศูนย์แสดงว่าแรงภายนอกนั้นจะต้องมีขนาดเท่ากับแรงที่สนามกระทำและก็มีทิศตรงข้ามดังนั้นแรงภายนอกก็ต้องมีทิศลงข้างล่างเราก็จะให้ F external แทนแรงภายนอกงั้นเราหางานในการเคลื่อนประจุก็คือหางานของแรงภายนอกดังนั้นเราก็จะสนใจเฉพาะแรงภายนอกเท่านั้นและก็ให้เคลื่อน45 เซนติเมตรไปทางขวาจุดที่แรงกระทำต่อประจุนะก็ขยับไปทางขวาเป็นระยะทาง45 เซนติเมตรก็ไปทางนี้ S เท่ากับ45 เซนติเมตรถามว่าในกรณีที่1เนี่ยต้องใช้งานต้องทำงานของแรงภายนอกเนี่ยเท่าไหร่งั้นงานของแรงภายนอกจะเท่ากันขนาดของแรงภายนอกคูณด้วยขนาดของการกระจัดและคูณด้วยคอสของมุมระหว่างแรงและการกระจัดงั้นแรงภายนอกที่กระทำให้ประจุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวเนี่ยจะต้องเท่ากับแรงเนื่องจากสนามกระทำซึ่งจะมีค่าเท่ากับ QE อันนี้นักเรียนต้องไม่หลงนะครับว่า IQE ตัวเนี้ยไม่ใช่แรงที่สนามกระทำแต่เป็นแรงภายนอกที่กระทำต่อประจุนะเพื่อให้ประจุมีอัตราเร็วคงตัวหรือความเร็วคงตัวเนี่ยต้องออกแรงกระทำเท่ากับแรงที่สนามกระทำขนาดของการกระจัด45 เซนติเมตรตรงนี้ก็กรูแทนตรงนี้ด้วย S เนาะเดี๋ยวค่อยแทนตัวเลขเข้าไปแล้วก็คอสระหว่างแรงกับการกระจัดนี่ก็คือคอสของมุม90 องศาบังเอิญว่าเรารู้ว่าคอส90 องศาเท่ากับ0ดังนั้นครูก็ไม่คิดอะไรต่อแล้วเพราะว่าค่าถึงตรงนี้เป็น0คูณกับ0ทุกตัวก็จะได้ตัวไหนก็ตามไปคูณ0ก็ได้0นะงั้นงานในการเลื่อนประจุในทิศทางที่ตั้งฉากกับสนามเนี่ยงานจะเท่ากับ0แต่ทีนี้ถ้าเราเลื่อนประจุลงในแนวดิ่งเป็นระยะ80 เซนติเมตรเลื่อนประจุลงในแนวดิ่งเป็นระยะ80 เซนติเมตรเนี่ยในกรณีที่2เนี่ยประจุบวกและก็ออกแรงภายนอกนะให้ลงในแนวดิ่ง F external เนี่ยต้องดึงลงนะคือจริงๆแล้วมันต้องลงเสมอแล้วก็ให้จุดที่แรงกระทำเนี่ยกระจัดไป
80 เซนติเมตรก็ลงมาครูเขียนเวกเตอร์ให้มันหลบกันนิดนึงมันจะได้ไม่ซ้อนแล้วดูยากนะ s เท่ากับ80 เซนติเมตรเวกเตอร์2อันนี่ชี้ไปทางเดียวกันทำมุมเป็นศูนย์งั้นงานของแรงภายนอกค่อยด้วยแรงภายนอกเอาไว้จะเท่ากับขนาดของแรงภายนอกคูณด้วยขนาดของการกระจัดและคูณด้วยคอสของมุมระหว่างแรงและการกระจัดก็คือครูให้เป็นซีตางั้นเราจะแทนขนาดของแรงจะเท่ากับ QE นะแรงที่เราลากเนี่ยต้องลากด้วยแรงที่เท่ากับแรงที่สนามกระทำไม่อย่างนั้นมันก็ไม่สามารถจะเคลื่อนที่ด้วยแรงตัวได้ก็ขนาดของแรงจัดคอส0 องศาก็แทนค่าเข้าไปนะประจุที่เราเคลื่อนเนี่ย 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 คูลอม 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 8 คูลอมแล้วก็สนามโจทย์ให้มา5 คูณ 10 กำลัง 4 นิวตันต่อคูลอมและขนาดของการกระจัด 80 เซนติเมตรตรงนี้ก็คูณด้วย 80 เซนติเมตรและคอส0 องศาก็คือ 1 โอเคนะครับ ก็แค่คูณเลขนะคูณเลขออกก็เลขจิ้มออกก็ได้จริงๆนะแล้วก็นั่งคิดเลขนิดนึงนะมันก็จะได้เลขตัวเนี้ยก็ได้เท่ากับ1 คูณ 10 กำลังลบ 3 1 คูณ 10 กำลังลบ 3 จุด